กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ID Group Channel ครับในหัวข้อในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องของ Big Plant Factory นะครับหรือโรงงานผลิตพืชขนาดใหญ่นั่นเองนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปของเรานะครับอย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเรานะครับก็ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันครับที่มานะครับเราต้องย้อนกลับไปดูนะครับตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนื่องจากสภาวะโลกร้อนครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อการขาดแคลนอาหารครับโดยปัจจุบันได้ส่งผลกระทบไปแล้วในหลายประเทศทำให้เกิดความแห้งแล้งในพื้นที่เพาะปลูกครับและผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำทั่วโลกล่าสุดประเทศอินเดียต้องเผชิญกับความร้อนรุนแรงนะครับมีอุณหภูมิสูงถึง 45 องศาเซลเซียสนะครับเกือบทั่วประเทศครับโดยเมื่อเดือนเมษายนปี 2565 ที่ผ่านมานี้ครับมีอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 40.2 องศาเซลเซียสครับทำลายสถิติสูงสุดในรอบ 72 ปีที่ผ่านมาส่งผลให้ผลผลิตข้าวสาลีนะครับในปีที่ผ่านมาครับลดลงจึงส่งผลให้ปริมาณข้าวสาลีของโลกนะครับลดราคาลงและมีราคาที่สูงขึ้นครับปัจจุบันเกษตรกรได้รับผลกระทบจากความแปรปรวนของสภาพภูมิอากาศครับส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรมีปริมาณและคุณภาพต่ำลงการเข้าทำลายของโรคและแมลงเพิ่มมากขึ้นครับมีการใช้สารเคมีเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยประกอบกับการลดลงของแรงงานและพื้นที่การเกษตรเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของสังคมผู้สูงวัยครับดังนั้นการทำการเกษตรที่สามารถควบคุมปัจจัยการผลิตและสิ่งแวดล้อมได้จะช่วยในการเพาะปลูกพืชโดยไม่ต้องคำนึงถึงผลกระทบจากสภาพอากาศและฤดูกาลจึงเป็นการควบคุมระยะเวลาในการปลูกและการเก็บเกี่ยวได้เป็นอย่างดีครับการปลูกพืชในร่มคืออะไรการปลูกพืชในร่มหรือเกษตรในร่มนะครับหรือ indoor farming ที่เรารู้จักกันก็คือการทำเกษตรในที่ปิดอย่างเช่นอาคารโรงเรือนมีการจำลองสภาพแวดล้อมเทียมที่พืชต้องการขึ้นมาครับและมีการควบคุมองค์ประกอบที่สำคัญที่จำเป็นต่อการเติบโตของพืชเช่นการให้น้ำปุ๋ยปริมาณแสงแดดค่าคาร์บอนไดออกไซด์อุณหภูมิเป็นต้นตัวอย่างที่พบเห็นได้บ่อยๆนะครับเช่นการปลูกผักแบบไฮโดรโปนิกครับในเขตพื้นที่เมืองหลวงเพื่อลดการนำเข้าผักจากแหล่งเพาะปลูกที่อยู่ห่างไกลครับการทำเกษตรในโรงเรือนนะครับเริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้นครับเพราะได้เปรียบจากการปลูกแบบกลางแจ้งแบบเดิมที่ต้องพึ่งพาอาศัยปัจจัยจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียวครับการปลูกพืชในร่มนอกจากจะง่ายต่อการควบคุมผลผลิตแล้วยังช่วยในการลดพื้นที่การเพาะปลูกอย่างมากด้วยครับอย่างที่เราเห็นก็คือการปลูกในแนว vertical หรือแนวตั้งนะครับสามารถป้องกันได้ทั้งเรื่องของแมลงศัตรูพืชปัญหาการใช้ยาฆ่าแมลงเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ไม่สมบูรณ์ที่ส่งผลต่อคุณภาพของพืชและสุขภาพของผู้บริโภคครับอีกทั้งเทคโนโลยีในปัจจุบันมีการใช้เซ็นเซอร์แบบเรียลไทม์เก็บข้อมูลที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชมาร่วมใช้ครับร่วมกับ IoT ใช้ด้วยกันเพื่อเพิ่มการพยากรณ์ที่แม่นยำขึ้นและสามารถแจ้งเตือนผ่านสมาร์ทโฟนได้ตลอดเวลามาประกอบกับการบริหารการจัดการแปลงลดโอกาสความผิดพลาดที่จะเกิดขึ้นแก่ผลผลิตในแปลงครับเป็นการแบ่งเบาภาระของเกษตรกรสามารถขยายแปลงและเพิ่มปริมาณผลผลิตและจัดการผลผลิตได้อย่างถูกต้องเพื่อตอบโจทย์ความต้องการอาหารที่เพิ่มมากขึ้นในอนาคตครับแล้วโรงเรือนขนาดปกติกับ Big Plant Factory ต่างกันอย่างไรโรงงานผลิตพืชขนาดใหญ่นะครับหรือ Big Plant Factory มีลักษณะคล้ายโรงงานอุตสาหกรรมแต่มีขั้นตอนการทำงานที่ซับซ้อนกว่าครับภายในจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบที่ทำให้พืชสามารถดำรงชีวิตอยู่ในอาคารได้โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาองค์ประกอบจากภายนอกข้อดีนะครับเราจะดูใน3ด้านนะครับก็คือด้านสภาพแวดล้อมด้านเทคโนโลยีและด้านเศรษฐกิจครับด้านสภาพแวดล้อมนะครับการทำโรงงานผลิตพืชขนาดใหญ่ในโรงเรือนแบบปิดนั้นทำให้ลดการปนเปื้อนทางการเกษตรในเชิงพื้นที่มากกว่าการเกษตรแบบดั้งเดิมครับการใช้สารเคมีเพื่อการเกษตรในระบบปิดนั้นยังทำให้สามารถจัดการกับปัญหาสารเคมีรั่วไหลจากการเกษตรได้อย่างมีประสิทธิภาพครับถัดมาเทคโนโลยีเนื่องจากการจัดการพืชจำนวนมากจำเป็นต้องใช้การควบคุมดูแลอย่างเข้มงวดมีประสิทธิภาพและมีความแม่นยำครับการจัดการโรงงานในพื้นที่ขนาดใหญ่จึงต้องคำนึงถึงเทคโนโลยีในเรื่องของการควบคุมน้ำแสงและปัจจัยอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของพืชด้านเศรษฐกิจครับจากรายงานวิจัยของ Economic Intelligence Center นะครับของธนาคารไทยพาณิชย์ประเมินว่าการทำเกษตรในร่มหรือ Indoor Farming เป็นหนึ่งในเทรนด์สำคัญของภาคการเกษตรที่ค่อยๆมีบทบาทในเชิงพาณิชย์มากขึ้นในประเทศไทยครับโดยการเข้าสู่ตลาดของผู้ประกอบการรายใหม่รวมถึงเทรนด์การให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัยทางด้านอาหารนะครับเป็นปัจจัยหนุนในการเติบโตเกษตรกรแบบ Indoor Farming ครับสิ่งที่ควรจะพิจารณานะครับก็คือโรงงานผลิตพืชขนาดใหญ่จำเป็นต้องใช้กระแสไฟฟ้าในปริมาณมากไม่ต่างจากโรงงานอุตสาหกรรมครับดังนั้นการออกแบบโรงงานผลิตพืชจำเป็นต้องมีวิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญระบบไฟฟ้าร่วมอยู่ด้วยครับ
เพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าระบบจะมีความเสถียรในเชิงพลังงานหรืออีกทางเลือกหนึ่งคือการติดตั้งเครื่องปั่นไฟสำหรับทำงานในขณะที่ไฟฟ้าดับก็สามารถช่วยบรรเทาผลกระทบได้ครับหรือจะกระทั่งเรื่องของทำเลที่ตั้งของโรงงานนะครับเพราะปลูกที่จะมีความสัมพันธ์กับชนิดของพืชพันธุ์และงบประมาณในการลงทุนครับความรู้ความเข้าใจของเกษตรกรที่ดูแลโรงเรือนเพราะความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลผลิตที่ไม่ได้คุณภาพหรือเรื่องของปัญหาแมลงปัญหาของโรคพืชปัญหาด้านราคาขายนะครับจะส่งผลกระทบต่อราคาผลผลิตและการลงทุนนั่นเองครับก็จบไปแล้วนะครับกับโรงงานปลูกพืชขนาดใหญ่นะครับหากท่านผู้ชมชอบนะครับก็อย่าลืมไลค์แชร์ Subscribe นะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเรานะครับในสัปดาห์ถัดไปนะครับเราก็จะมาดูในเรื่องของฟาร์มปศุสัตว์ลดโลกร้อนนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้กับผมนัทขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ